ทำการค้นเรือนจำลำพูนวันยาเสพติดระบาดวันที่ 23 กรกฎาคม พุทธศักราช 2562 ที่เรือนจำจังหวัดลำพูน อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน มอบหมายให้นายสำเริงชัยเสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน เป็นประธาน ปล่อยแถวกำลังผสม เข้าทำการจู่โจมตรวจค้นกรณีพิเศษ ภายในเรือนจำจังหวัดลำพูน เพื่อป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและสิ่งของต้องห้ามที่ไม่ให้มีไว้ในเรือนจำตามแผนปฏิบัติการจู่โจมตรวจค้นกวาดล้างยาเสพติดและโทรศัพท์มือถือและสิ่งผิดกฎหมายภายในเรือนจำตามนโยบายของรัฐบาลนายธวัชน์ ตันยุวัฒนะผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดลำพูนกล่าวว่าการปฏิบัติการในครั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจค้นภายในเรือนจำอย่างละเอียดตามตู้เก็บสิ่งของบริเวณอ่างล้างหน้าและท่อระบายน้ำเรือนนอนผู้ต้องขังชายและผู้ต้องขังหญิงเพื่อเป็นการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดให้โทษและสิ่งของผิดกฎหมายภายในเรือนจำตลอดจนสิ่งของต้องห้ามที่ไม่ให้มีไว้ในเรือนจำโดยจะช่วยการขจัดไม่ให้มีสิ่งของดังกล่าวอีกต่อไปและเป็นการตัดเครือข่ายการเสพการค้าการจำหน่ายยาเสพติดตลอดจนปัญหาอาชญากรรมให้หมดไปเพื่อให้สังคมชาวลำพูนเป็นเมืองแห่งความสุขอย่างแท้จริงและยั่งยืนตลอดไปซึ่งผลการตรวจค้นไม่พบยาเสพติดโทรศัพท์มือถือหรือสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดธัญรัตน์ กันศรีผู้สื่อข่าวเชียงใหม่นิวรายงาน